สวัสดีตอนเช้านะคะวันนี้อาจารย์นภาอยู่นะอาจารย์นภาไปประชุมที่กรุงเทพก็เลยต้องมารับหน้าที่แทนนะอาจจะแปลไม่ดีเท่าอาจารย์นภานะคะโอเคเช้านี้นี่แทบจะเรียกว่าทั้งเช้าของเราจะหมดไปกับการเรียนรู้เรื่องจริยธรรมเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนะซึ่งก็คิดว่าการบรรยายวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราอย่างมากนะคะ so I tell them that we are going to spend the whole morning on ethics and it's going to be very useful for them in working with the palliative patient okay สวัสดีค่ะ So what I will be doing today is talking about some of the ethical principles. I will use many case examples and show you the issues around how we use medical ethics in medical care. เช้านี้จะพูดถึงเรื่องหลักการเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมแล้วก็อาจารย์กอริก็จะใช้วิธียกเคสแซมเปิลนะเพื่อประกอบนะเป็นเพื่อที่จะให้เราได้เห็นแนวคิด Even at the start of recognized structured healthcare, there was a real recognition that diseases cause symptoms, symptoms cause suffering, and our responsibility as healthcare workers is to respond to patients' symptoms and suffering. ในส่วนของเราก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของคนไข้นะคะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเราก็ อาการไม่สุขสบายพวกนี้ก็จะก่อความทุกข์ทรมานกับคนไข้นะเราในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หน้าที่ของเราคือปลดเปลื้องความทุกข์ทรมานของผู้ป่วย We are very lucky to be living in this 21st century because medicine has taken our general well-being very far. There are a lot of medications, surgery, technology that means that people are living a lot longer. ในทศวรรษปัจจุบันที่การแพทย์เราเนี่ยเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าอย่างมากนะคะก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บของเราได้รับการเยียวยานะก็ทำให้มนุษย์เราสามารถมีชีวิตอยู่ดีขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นกว่าเดิม But because of that, society now turns around and says that they expect to be cured. They expect and demand to for us to prolong their life. They do not want any suffering and they feel that it's their right to have all of this. ก็ในความเจริญก้าวหน้าทางวิชาการแพทย์เป็นอย่างมากเนี่ยทำให้พวกเรามนุษย์นะคะประชากรก็คาดหวังกับการแพทย์นะว่าการแพทย์เนี่ยจะลดความทุกข์ทรมานความไม่สุขสบายแล้วก็จะมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาว So that is why our society now doesn't always pay enough respect to quality of life as much as quantity of life. ในปัจจุบันที่เราให้ความสนใจนะเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนนะผู้ที่จะได้รับการรักษาเป็นอย่างดีแทนที่เราจะคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพของการรักษา So in healthcare, you and I are faced with conflict. What we think we should provide, what we can truly do, our society is actually wanting something very different. เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งนะในฐานะที่เราเป็นบุคลากรสุขภาพเนี่ยในขณะที่สังคมเนี่ยเรียกร้องนะที่จะเอาอันนี้แต่เราจะตอบสนองได้อย่างนั้นหรือเปล่า
We know in healthcare that not everything is curative, that the diseases that our patients have causes a lot of symptoms and suffering. And therefore, the principles of palliative care has to be core business. ในปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่ามีโรคนะคะซึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะรักษาได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นหลักการของ Palliative เนี่ยมันก็จะเข้ามามีความสำคัญ And healthcare therefore puts a lot of responsibility on us as physicians, clinicians, nurses, doctors. We have a real duty of care to do the right thing by our patients. ในสังคมเนี่ยเขาก็ ให้ความไว้วางใจกับเรานะคะทางทีมสุขภาพที่จะต้องดูแลนะให้เขาสุขสบายดูแลเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของเขา Often when our patients die, we get very upset. We seem to feel that we have failed without recognizing that there are two constants in life, birth and death. We will all die, including our patients. เวลาที่เราให้การรักษาคนไข้นะแล้วคนไข้ของเราเสียชีวิตเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราล้มเหลวนะคะจริงๆเราละเลยความจริงในชีวิตนะคะว่าในโลกนี้มันมีเกิดแล้วมันก็ต้องมีตายนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับการที่จะดีลกับสภาวะอันนั้น And because we feel that we are failing, sometimes we continue treatments without realizing that all we're doing is prolonging the dying phase. ความที่ชาวบ้านเนี่ยคาดหวังกับเรานะว่าเราจะต้องไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาผิดหวังหรือเรามีความรู้สึกว่าเราล้มเหลวที่รักษาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ให้การรักษาซึ่งบางครั้งเราก็รู้ว่ามันอาจจะไม่ก่อเกิดประโยชน์นะคะ And in prolonging the dying phase, we do not stop and think, is this the right treatment for our patients or isn't it? We just tend to keep doing things because we have the technology to do so. ในขั้นตอนตรงนี้ที่เราให้การดูแลนะเราก็ไม่อยากประสบกับความล้มเหลวเราไม่อยากทำให้คนไข้เราผิดหวังนะเราก็ให้การรักษาไปเรื่อยๆตามเทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะเราเคยได้คิดบ้างไหมว่าการที่เราโพลงการรักษาเนี้ยนะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม So really, there is a change that needs to happen in our society, and we in healthcare need to drive that. We need to understand that we have to practice medicine with correct medical ethics, professional ethics, and our own moral conscience. ถึงตรงนี้นี่การรักษาของเรานะหน้าที่ของเราต่อคนไข้ก็คือเรื่องของการดูแลให้เขาดีที่สุดถึงจุดตัวนี้เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของจริยธรรมนะในการที่เราให้การดูแลคนไข้ว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องหรือเปล่า Sometimes when I have been talking in Asia, people stop me and say, but you don't understand Thai culture. This doesn't apply in Thai culture. You're coming from the West. And I want to make a distinction that it's not about westernization of medicine. There's something called modernization. And even in Thai culture, our younger generation, our current middle-aged generation, they're looking at the internet. They're reading newspapers. They are getting information. They're starting to demand autonomy to a certain extent, and they're demanding treatments or refusing treatments. And we cannot just hide behind culture. What we need to do with culture is be sensitive in our communication. เวลาที่อาจารย์กอริไปเลคเชอร์ที่ไหนเนี่ยนะก็โดยเฉพาะในแถบประเทศ
เอเชียนะก็คนที่นั่นเขาก็จะบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ culture ของเรานะ culture ของเราแตกต่างจากculture ทางโลกตะวันตกนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่เราต้องเข้าใจในโลกปัจจุบันที่เราต้องยอมรับแล้วว่ามัน modernization คนเข้าถึงข้อมูลได้มากนะคะผู้ป่วยเขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตรับรู้ว่าอะไรเป็นยังไงเพียงเขามีสิทธิ์ที่จะ demand นะให้มีการรักษาหรือมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธว่าเขาไม่ต้องการการรักษานั้นนะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นทีมสุขภาพเนี่ยเราต้องเข้าใจนะในเรื่องของปัจจุบันเนี้ยนะว่ามันเป็นอันนี้แล้วนะคะไม่ใช่ยึดถึงแต่เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมอย่างเดียว A large number of patients, if you look around the world and in Thailand, are dying distressed. They're dying ventilated, intubated, without us recognizing that they are at the end of life, that we must respect their dignity. We must have honest, truthful conversations with the patient, the family, and also our fellow doctors and nurses. ในปัจจุบันนี้ในผู้ป่วยของเราเนี่ยนะเราก็จะพบว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับการพยุงชีพนะอาจจะอยู่ใน ICU อะไรก็แล้วแต่นะแล้วเขาก็ได้รับการรักษาที่ไม่เหมาะสมคือเครื่องพยุงชีพเหล่านั้นนะมันคงไม่สามารถให้เขารอดชีวิตได้นะแต่เราเนี่ยเคยได้ให้ข้อมูลที่ตรงจริงกับตัวผู้ป่วยและครอบครัวเพื่อช่วยเขาในการตัดสินใจหรือเปล่านะเราก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันสถานการณ์เราในโรงพยาบาลของเราไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในหน้าตาอย่างนี้ไหมโรงพยาบาลที่พวกเราทำงานอยู่มีหน้าตาอย่างเงี้ยคนไข้อยู่ใน ICU ใส่ท่อใส่อะไรแล้วเรารู้ละยังไงคนไข้ก็ต้องตายมีไหมคะช่วยยกมือให้หมอหน่อยว่าโรงพยาบาลฉันมีเยอะ I asked them if they have this situation Yes. where the dying patient on right support. Yes. Okay. Because many patients, we're not diagnosing dying. We are afraid or we do not know how to diagnose dying. And the other thing, even in Asia, we know now increasingly patients, families and patients want to talk about their ending of their life. Why? Because they want to prioritize their goals. Their goals might be to spend as much of time with their family back at home, not in hospitals. ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเราไม่สามารถที่จะวินิจฉัยภาวะ dying นะเราไม่รู้นะว่าคนไข้คนนี้กำลังจะตายนะแล้วเราก็พบว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยส่วนใหญ่นะเขาคิดว่าแพทย์เนี่ยหรือทีมสุขภาพเนี่ยควรจะต้องให้ข้อมูลกับเขานะเพื่อที่เขาจะได้วางแผนว่าถ้าเขาจะต้องการอยู่ในสถานที่ไหนหรือถ้าต้องตายเขาต้องการตายที่ไหนยังไง When we actually repeat studies, this is not just one study, I've only put one study up, repeated study, 5 themes come up of what patients want at the end of life. And they are adequate pain and symptom control, avoiding inappropriate prolongation of the dying, to have a sense of control, to be still in charge of making decisions around goals and priorities, not being a huge burden on their families, and it's about relationship, strengthening their relationship with the families. มีการศึกษานะก็ไม่ใช่เฉพาะการศึกษาอันนี้นะคะหมายความว่ามีการศึกษาเยอะมากนะที่เขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความต้องการของผู้ป่วยระยะสุดท้ายหรือผู้ป่วยที่ใกล้ตายเนี่ยแล้วก็พบว่ามันจะออกมาเหมือนกันในการศึกษาต่างๆก็คือสิ่งความต้องการของคนไข้อันที่หนึ่งคือต้องการให้หมอเนี่ยให้ได้รับเรื่องของความปวดความไม่สุขสบายทางด้านร่างกายเนี่ยได้รับการจัดการนะคะเรื่องของการหลีกเลี่ยงการยืดสภาวะการตายนะต้องการมีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่ยังควบคุมสถานการณ์หรือเป้าหมายการรักษาหรือการดูแลตามความต้องการของเขาได้นะต้องการให้ปลดเปลื้องนะ
ความภาระหรือความไม่สุขสบายอะไรต่างๆกับผู้ดูแลหรือครอบครัวของเขาและสุดท้ายก็คือเขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์กับคนที่เขารักแข็งแรงขึ้นนะคะ So our duty of care is to adequately provide all of this. เป็นหน้าที่ของเราก็คือการให้การดูแลเหล่านั้นนะที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายต้องการ So when we look at a patient in Thailand, autonomy is not often as important as family. But even when we look at the family, there is still the individual. We still have to respect the individual. Your culture is so beautiful. The way you bow and respect every human being, that already shows that in your culture you are interested in the individual. And so we need to be able to understand what that individual wants within their family circle. ในประเพณีวัฒนธรรมของบ้านเรานะคะเราก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของเอกสิทธิ์ส่วนบุคคลหรือ autonomy เนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะ family ครอบครัวจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเยอะนะคะแต่อาจารย์กอริเขาบอกว่าแต่เขาได้สังเกตว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยจะมีความอ่อนน้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทักทายคนอื่นซึ่งแสดงถึงว่าเรามักจะแคร์ถึงคนอื่นด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญนะเกี่ยวกับความต้องการของผู้ป่วยในคอนเท็กซ์ของ family ด้วย So when we look at that individual, we need to respect that they are given the best high standard care with respect for the individual. Yes, within the cultural context, but they must be able to participate in decision making or at least say they don't want to and they give the decision making capacity to the son, the daughter, the husband, etc. เพราะฉะนั้นนะเป็นสิทธิ์ของทุกคนของคนไข้นะที่จะเข้าถึงการดูแลสุขภาพโดยที่เขาจะต้องได้รับการดูแลที่ดีนะคะและจะต้องได้มาตรฐานนะจะต้องได้รับการมองเห็นนะยอมรับความเข้าใจในคอนเท็กซ์ของวัฒนธรรมขณะเดียวกันคนไข้ต้องเข้าถึงข้อมูลที่เขาต้องการซึ่งมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่จะวางแผนการตัดสินใจ And so therefore they have a right to good pain and symptom control, access to the principles of palliative care. They need to know that their time is short so that they have a dignified death. เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ความไม่สุขสบายของเขาความปวดนะความทุกข์ทรมานของเขาต้องได้รับการปลดเปลื้องนะเขาจะต้องเข้าถึงการดูแลแบบประคับประคองต้องเข้าใจนะมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าเขากำลังอยู่ในระยะที่เวลาเขาเหลือน้อยเขากำลังจะตายนะและเพื่อที่เขาจะต้องได้มีโอกาสที่จะตายอย่างสมศักดิ์ศรีในที่นี้หมายความว่าเขาต้องเข้าถึงข้อมูลที่ตรงจริงนะหรือแพทย์จะต้องบอกความจริงกับคนไข้อย่างตรงไปตรงมาฮะ When there is conflict, what we want to do is determine the patient's best interest. If we do advanced care planning, we can understand what the patient would choose in different circumstances, what the patient's best interest we can provide and safeguard at the end of life. If we fail to do that, then we go to the next step of asking family members, what would your mum have done in this situation if she could tell us? What would she want in terms of treatment? What would she not want? เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอย่างทั่วๆนะคะก็คือผลประโยชน์นะของผู้ป่วยเป็นตัวตั้งนะอะไรที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้นะจะต้องเป็นสิ่งที่เราพิจารณาเป็นอันดับแรกนะคะเราตรงนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในคอนเท็กซ์ของอย่างในบ้านเรานะดีที่สุดก็คือเวลาที่เราทำ advanced care plan
เราให้ข้อมูลที่ตรงจริงนะแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นว่าแต่ละสถานการณ์มีทางเลือกยังไงเพื่อที่คนไข้เขาจะได้ตัดสินใจวางแผนเลือกแผนการดูแลของเขานะหรือถ้าสมมุติเราจะส่งผ่านเรื่องการวางแผนการดูแลไปให้กับครอบครัวนะครอบครัวเป็นคนตัดสินใจแทนคนไข้เราก็จะต้องถามว่าคุณคิดว่าถ้าคุณแม่ของคุณเขาสามารถบอกได้เขาจะเลือกการรักษาแบบไหนเขาต้องการการรักษาอะไรSo we can still safeguard the best interest and the autonomy of a patient even within a family-centered decision-making process which occurs here in this country. เป็นในกรณีที่ครอบครัวจะเป็นคนที่ตัดสินใจแทนอย่างที่บอกนะการที่เราให้เขาคิดว่าถ้าคุณแม่คุณบอกได้เขาจะต้องการรักษาแบบไหนนะเราก็ยังสามารถที่จะ keep patient autonomy ขณะเดียวกันก็สามารถครอบครัวก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจตรงนี้ได้ So let's have a look at a case. This is a 39-year-old lady with anaplastic large cell lymphoma. She lives with her husband and 3 teenagers, and over the next 6 weeks she develops significant sepsis. She's neutropenic. She has DIC, disseminated intravascular coagulopathy. She's got PR bleeding. She's very hypotensive. She's requiring ongoing transfusion support. And all along, the family and the patient have wanted active treatment. And, sorry. เคสที่หนึ่งนะคะก็ผู้ป่วยชื่ออัลมานะคะอายุ39 ปีก็เขาได้รับการวินิจฉัยเป็น anaplastic large cell lymphoma นะก็ได้ช็อปเคมโมเทอราปีไปนะก็อาศัยอยู่กับสามีกับลูก3 คนซึ่งเป็นวัยรุ่นนะใน6 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยปรากฏว่าเขาติดเชื้อนะมี febrile neutropenia มี sepsis มี DIC นะมีได้แอนติไบโอติกรวมถึงยาฆ่าเชื้อราแสดงว่าอินเฟคชันเขาต้องร้ายแรงนะแล้วก็คนไข้มีเลือดออกมีถ่ายอุจจาระเป็นเลือดมีความดันต่ำนะได้รับบัตร transfusion อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะในระหว่างที่เราดิสคัสแผนการดูแลกับครอบครัวต้องการให้หมอทำทุกอย่าง And in my service, we actually go to the hematology multidisciplinary team meeting. We meet with them every week. Every patient is discussed and they ask us to be involved in these patients. The nurses in particular were very, very distressed because they could see that this patient was deteriorating and that she was going to die soon. The family and patient were still hoping for cure, hoping for treatment. And so we got involved at that stage. โอเคนะคะอาจารย์เขาก็จะเข้าร่วม multidisciplinary conference กับแผนกฮีมาโตนะทุกอาทิตย์นะเขาก็จะมีเคสเข้ามาดิสคัสกันนะก็มีพยาบาลเนี่ย raise issue เคสนี้ขึ้นมานะว่าคนไข้เนี่ยดูท่าทางแย่มากแล้วนะแล้วเขาคิดว่าคนไข้คนนี้คงจะอยู่ไม่นานแต่ขณะเดียวกันครอบครัวของเขายังต้องการให้หมอยังหวังว่าคนไข้จะหายต้องการให้หมอทำทุกอย่างซีนาริโอแบบเดียวกับเราเลยไหมเหมือนเปี้ยทุกที่ทั่วโลกเหมือนกันหมด I think worldwide the same Exactly. Very true. And so when we saw the patient, we could tell immediately she was very, very ill. She was unwell in a very advanced stage. She had significant respiratory distress. She was agitated, anxious. She was still having infection with high temperatures. Husband was very adamant that he wanted full treatment all the way. And what we explained was gently that we didn't want to stop any treatment, but we wanted to improve her comfort level. We wanted to add principles of symptom control and palliative care. พออาจารย์เข้าไปเจอกับสามีของคนไข้นะอาจารย์เห็นคนไข้แล้วอาจารย์รู้ว่าคนไข้คนนี้อยู่ในภาวะสาหัสนะแล้วก็คนไข้ก็ไม่สุขสบายมีกระวนกระวายหายใจไม่สะดวกอะไรตรงนั้นนะขณะที่คุยกับสามีเนี่ยสามีก็ยังต้องการให้
เราทำทุกอย่างนะอาจารย์กอริก็บอกกับสามีของคนไข้ว่าเราก็ยังให้การดูแลอย่างเต็มที่แต่ขณะนี้เราต้องการที่จะเอาหลักการของการจัดการอาการเข้ามาใช้เพื่อให้คนไข้สุขสบาย As always, disasters happen just before a weekend, but we saw her late on a Friday. We started some opioids for breathlessness. We started some other medications for anxiety. The patient also said, look, do everything you can because I want to be here for my children. But by Saturday, we were able to keep the conversation. The family could see that she was less distressed, less breathless. So then they started accepting some of the things that we thought was important. We decided not for intubation, not for ventilation, not for ICU, not for resuscitation. ในระหว่างวันหยุดใช่ไหมคะก็อาจารย์เขาเข้าไปดูแลก็เข้าไปจัดการอาการที่เข้าไปให้การจัดการอาการนะหลังจากนั้นวันเสาร์เนี่ยคนไข้ก็ดูสบายขึ้นจากที่หอบ distress agitate ก็ดูดีขึ้นนะก็อาจารย์ก็ได้คุยกับครอบครัวนะครอบครัวก็มองเห็นว่าคนไข้ดีขึ้นเขาก็รู้สึกว่าแนวทางการรักษานี้น่าจะทำให้คนไข้สุขสบายก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันถึงการหลีกเลี่ยงการไม่ใส่ท่อนะคะการไม่รักษาอะไรที่รุกรานและการไม่เข้าการรักษาใน ICU. And by the Monday, when I saw the patient again, the family was so much more at ease. They could see she was comfortable. And now the husband got very angry. He said, why didn't anyone tell me she was so sick? Why didn't anyone tell me that she could be much more comfortable? We now have lost a lot of time. And at the end, all the family wanted was they sat around the patient holding her, the whole family around, and she actually died 4 days later a lot comfortable. หลังจากที่อาจารย์กอริได้คุยกับครอบครัวแล้วถึงสถานการณ์ตรงจริงของคนไข้เลยนะสามีคนไข้ก็รู้สึกโกรธมากว่าทำไมไม่มีใครบอกเขาเลยนะว่าเวลาตรงเนี้ยมันเหลืออย่างนี้เขาคิดว่าเขาอยากจะใช้เวลาตรงนี้อย่างเต็มที่แล้วเขามองเห็นแล้วว่าการทำให้คนไข้สุขสบายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะถึงจุดตรงนี้ครอบครัวก็ยอมรับนะการที่จะไม่การรักษาอะไรที่ลุกลามหรือการพยุงชีพนะก็เขาก็ใช้เวลาตรงนี้ครอบครัวอยู่ร่วมกันนะกับผู้ป่วยแล้วหลังจากนั้นอีก4 วันคนไข้เสียชีวิตหลังจากที่ได้รับ consultation จากทีม Palliative. So we had a duty of care, not only to provide aggressive treatment, but to recognize at some stage that she was deteriorating with terrible symptoms. The family were distressed. Our duty of care meant we needed to provide holistic care. If we hadn't, she would have still died, but she would have died in distress, and the family would not have been supported, and the bereavement for the family would have been a lot worse. พิษเคสที่เราจะเห็นว่านะมันจำเป็นที่จะต้องเป็นการรักษาแบบโฮลิสติกนะให้การดูแลทั้งหมดนะทั้งตัวคนไข้และครอบครัวนะเคสนี้ถ้าไม่มี Palliative เข้าไปเกี่ยวข้องนะคนไข้ก็จะไม่สุขสบายนะครอบครัวก็ยังไม่ได้รับรู้ความจริงว่าคนไข้กำลังจะตายถึงแม้การรักษาที่ลุกลามเหล่านั้นเราจะให้เข้าไปก็ไม่ได้ช่วยให้คนไข้รอดชีวิตนะแต่ถ้าไม่มี Palliative คนไข้ก็จะต้องได้รับการรักษาที่ทรมานนะแล้วก็เสียชีวิตในเครื่องพยุงชีพอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็จะพบว่าครอบครัวจะไม่ได้รับการซัพพอร์ตและ bereavement ของครอบครัวนะก็จะลำบากในการที่จะเยียวยาให้ดีขึ้น So when we look at the code of conduct, for example, I've put here the Australian Medical Association. In it, it says, take care of the well-being of your patient. Treat your patient with compassion and respect. It has to be a collaboration between doctor and patient. And in medicine, in healthcare, we mustn't forget the art of caring as much as the science of evidence-based medicine. อันนี้เป็น Code of Conduct ของสมาคมแพทย์อเมริกันนะในปี 2004
เขาระบุเอาไว้นะว่าหน้าที่ของแพทย์นะต่อคนไข้นะก็คือเรื่องของการดูแลผู้ป่วยนะจะต้องถือว่าความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดนะของคนไข้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องคำนึงนะให้การรักษาคนไข้นะด้วยความเห็นอกเห็นใจและด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีของเขาจะต้องเป็นการดูแลที่จะต้องมีการดูแลร่วมกันเป็น collaboration ร่วมมือกันนะระหว่างแพทย์และผู้ป่วยหมายความว่าแพทย์และผู้ป่วยเนี่ยเราจะต้องมาร่วมมือกันนะเป็นหุ้นส่วนในการดูแลร่วมกันและนะให้ปฏิบัติเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะศาสตร์ของการดูแลใน medicine เนี่ยในทางการแพทย์ดีที่สุดในความสามารถที่เราจะมีได้ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงการเราจะต้อง practice เรื่องของหลักฐานเชิงประจักษ์นอกเอาหลักฐานเชิงประจักษ์มาใช้ในการรักษาคนไข้ของเรานะเพราะตัวนี้เอา make a little bit เพราะฉะนั้นอยากจะให้เห็นว่าการที่มี palliative เข้าไปดูอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เราจะไม่รักษาคนไข้นึกภาพออกไหมแต่เราใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ที่มาช่วยเราในการตัดสินใจว่าเราควรจะเลือกการรักษาแบบไหนแล้วการรักษาแบบประคับประคองนั้นมันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าจะช่วยให้คนไข้ดีกว่าการที่จะไปรักษาลุกลามในสภาวะแต่ละสภาวะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องรู้ว่าเราจะตัดสินใจยังไงอาศัยหลักฐานต่างๆที่จะมาช่วยเรานะคะ So we now need to move on to what is the structure around our duty of care called the physician's responsibility. We need to make sure that our patient is competent, can make medical healthcare decisions. We need to provide them with the best amount of information to the patient and the family, but not always only to the family. We need to inquire about how much information the patient wants. We need to remove any irrational fears or misinformation, educate the patient, and ultimately we must remember, even where there's a family-centered approach, our ultimate responsibility is to the patient, not just the family. โอเคนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของแพทย์นะคะต่อผู้ป่วยนะเราจะต้องประเมินcapacity ความสามารถในการตัดสินใจของคนไข้นะว่าเขาเข้าใจสิ่งเหล่านั้นดีไหมนะจะต้องให้ข้อมูลที่เพียงพอเพื่อให้เขาสามารถยอมรับการรักษาหรือเขาก็มีข้อมูลที่อาจจะทำให้เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการรักษาที่เราออฟเฟอร์นะแล้วก็เราจะต้องถ้าคนไข้มีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเราก็ต้องทำความเข้าใจกับคนไข้ถึงสิ่งเหล่านั้นนะต้องให้ข้อมูลนะ educate คนไข้นะและหน้าที่ของเรานะความรับผิดชอบสูงสุดของเราเลยคือเราจะต้องยึดคนไข้เป็นเกณฑ์ไม่ใช่ครอบครัวนะคะคนไข้จะต้องเป็นจุดสูงสุดของเราในการที่เขาจะตัดสินใจเลือกอะไร When we have determined that a patient has a capacity, and remember, capacity might change from day to day, it might fluctuate. Even patients with mild dementia have some degree of capacity because they could make decisions of, do you want to eat some breakfast? Yes, no. Can you walk with me? Yes, no. And as the decision making in healthcare becomes more and more complex, they might not be able to make those decisions. But we can't label someone completely without capacity or with capacity. There's often a transition of capacity. ในเรื่องของคนไข้การตัดสินใจความสามารถในการตัดสินใจของคนไข้นะถึงแม้กระทั่งคนไข้ที่เป็น dementia นะเขาก็ยังอาจจะพอมี capacity ที่จะตัดสินใจเช่นเราถามเขาว่าจะกินข้าวไหมก็อาจจะปฏิเสธว่ากินหรือไม่กินจะไปเดินไหมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธว่าจะเอาหรือไม่เอานะและถึงแม้ว่าในที่สุดเขาไม่สามารถที่จะมีความสามารถในการตัดสินใจแล้ว
ไม่ได้หมายความว่าเราจะเบสเราไม่ใช่มอบการตัดสินใจนี้อย่างเด็ดขาดให้กับครอบครัว So if a patient has capacity, they have a right to make healthcare decisions, but this is the other very important thing. A patient, all of us have a right to refuse treatment. If we understand, if we have made the effort to remove misinformation, irrational fears, properly explained treatment, a patient has a right to say no, no treatment. And as a doctor, if you decide, no, I still want to treat, I want to give chemo, I want to give antibiotics, I want to intubate and ventilate, no, I'm not going to extubate, that is actually called abuse. And it's within the legal situation of common law. All of us have an absolute right to refuse treatment. เพราะฉะนั้นผู้ป่วยมีความสามารถในการตัดสินใจเลือกเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการรักษานะเพียงถ้าเราออฟเฟอร์แล้วนะเขาไม่ต้องการนู่นนี่นั่นแต่เรายังให้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอนติไบโอติกการใช้เครื่องพยุงชีพอะไรต่างๆอันนี้เราถือว่าเราเป็นการ abuse นะ abuse คนไข้นะเป็นภาษาไทยจะใช้คำว่า abuse คนไข้ไม่เหมือนเราไม่ได้ทำในสิ่งที่คนไข้ต้องการนะคะแต่ abuse ที่คำพูดมันรุนแรงกว่านะละเมิดสิทธิ์หรืออะไรทำนองนั้นของผู้ป่วยนะคะ And that even includes the right to refuse morphine, palliative care, symptom control. As long as the patient is not suicidal, depressed, or doesn't have the ability to make complex decisions, they can actually say, I don't want your care. มีอันหนึ่งนะที่พูดถึงนะคะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธว่าเขาไม่ต้องการนู่นนี่นั่นแต่เราจะต้องให้ข้อมูลที่ตรงจริงกับเขาก่อนนะแล้วถ้าเขามีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเราจะต้องให้ข้อมูลนะ educate เขานะเรื่องความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นในคนไข้เขามีสิทธิ์ในตัวเขาสมมติเรากำลังจะไปให้มอร์ฟีนแล้วเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ต้องการเอาโดยที่ผู้ป่วยไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้นะเช่นเป็นอะไรอยู่ในสภาวะที่ไม่รับรู้หรืออะไรตรงนั้นนะเพียงสมมติเรากำลังจะให้มอร์ฟีนเขาบอกเขาไม่ต้องการเขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธตรงนั้นได้ Let's move on to case number 2. This is a 70-year-old man with new diagnosis of metastatic cancer. It's now gone to lung, liver, bone and adrenal gland. He lives at home with his elderly wife and he presents for the second time with hypercalcemia. Again, it is treated and the decision is made not for chemotherapy and he's sent back home. What would be your management plan for the future? โอเคเคสตัวอย่างที่2นะคะมิสเตอร์เจบีนะอายุ70ปีเพิ่งได้รับการวินิจฉัยเป็น metastatic lung cancer นะแล้วก็มี metastasis ไป lung liver bone adrenal นะอาศัยอยู่ที่บ้านกับภรรยาซึ่งสูงอายุเหมือนกันนะในขณะนี้คนไข้มี confusion มีสับสนสาเหตุจากภาวะไฮเปอร์แคลซีเมียซึ่งได้รับการรักษาและครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะเขาตัดสินใจที่จะไม่รับยาเคมีบำบัดนะแล้วก็ได้รับการส่งตัวเพื่อที่จะกลับไปดูแลที่บ้านเราจะจัดการแผนการดูแลคนไข้คนนี้ที่เหมาะสมสำหรับคนไข้คนนี้คือยังไงมีใครอยาก you want the answer from the floor มีใครอยากเสนอการดูแลอันนี้ไหมคนไข้ที่แอดวานซ์นะเมทาสไปทั่วหมดแล้วมีไฮเปอร์แคลซีเมียมีสับสนมีดิลิเรียมไม่ต้องการเคมีบำบัดอีกต่อไปนะต้องการอยู่ที่บ้าน He's already been treated. This is the second time. He's going to come back with hypercalcemia. What are we going to do?คือไฮเปอร์แคลซีเมียของเขาเป็นอันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคือครั้งแรกเขาก็มีอาการนี้เขาก็ได้รับการรักษาจัดการลดไอแคลเซียมในเลือดของเขาตอนนี้มันกลับมาใหม่แล้ว
นะซึ่งก็หมายความว่ามันคงจะจัดการยากมีใครอยากเสนอความเห็นไหมว่าเคสนี้เราจะให้การดูแลคนไข้คนนี้ยังไงและเขาอยู่ที่บ้านอ่ะแล้วแต่จะส่งไมค์ไปให้ใคร คุณหมอปิงอยู่ข้างโน้นโน่นโน่นอาจารย์จำได้ชี้ตัวก็คิดว่าน่าจะต้องคุยอาการโดยภาพรวมกับตอนนี้คนไข้สับสนใช่ไหมคะก็น่าจะคุยอาการคนไข้ตอนนี้ค่ะกับญาติแล้วก็การกลับไปดูแลที่บ้านเนี่ยก็น่าจะคุยเรื่องของการทำ Advanced Care Plan นะคะว่าแพลนของการรักษาหลังจากนี้เนี่ยเราจะวางแผนการดูแลยังไงบ้างจะจัดการอาการของคนไข้เรื่องของ Confusion เนี่ยยังไงคะWhat sort of symptoms? อาจารย์กริถามว่าจัดการอาการอะไรบ้างด้วยอะไรยังไงจะตอบหรือจะส่งผ่านไมค์ไปให้คนอื่นก็ชื่อหมออินทิรานะคะเป็นแฟมเมดนะคะก็คิดว่าน่าจะต้องคุยกับคนไข้ก็คือเรื่องทรีทเมนต์เป็นลักษณะซัพพอร์ตแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็คือคุยเรื่องโพรโกโนซิสคนไข้ดูระยะเวลาว่าความเข้าใจของคนไข้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนในระยะเวลาที่เหลืออยู่อะค่ะให้เขารู้สึกว่าเขามีอะไรที่ค้างใจที่เขาแบบยังไม่ได้ทำอีกไหมหรือว่ารู้สึกทุกข์ทรมานใจทางกายหรือว่าทางจิตที่อันไหนที่เขารู้สึกเยอะอะค่ะเราก็พยายามลดตรงนั้นนะคะอย่างเช่นถ้าเขามีอาการปวดเราก็ลดอาการปวดให้เขาสุขสบายค่ะถ้าเขามีอาการทางด้านจิตใจก็ถ้าเขามีความวิตกกังวลเราก็อาจจะต้อง explore ลงไปอะค่ะว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องอะไรอะค่ะแล้วก็แก้ตรงจุดนั้นเพื่อจะลดเทสโฮในการปวดของเขาเพราะว่าถ้าเกิดเขามีเรื่องไซโคโซเชียลมันอาจจะลดเรื่องเทสโฮการปวดของเขาอะค่ะทำให้เขามีอาการปวดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องพูดถึงเรื่องเขาเข้าใจเรื่องการตายยังไงอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาแบบมีความกลัวไหมถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะดู perception ของเขาไงค่ะค่ะ Very good. ใครอยากนำเสนอการจัดการอาการบ้างไหม I ask who's going to give a symptom management how มองหาแพทย์อยู่ เมื่อวานเราเรียนแล้วใช่ไหม Confusion treat สำหรับในเคสนี้กรณีนี้นะคะที่เรื่องไฮเปอร์แคลที่เป็นจัดการยากแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นมุ่งไปรักษาที่ซิมตอมที่เมเนจก่อนก็คือเป็นเรื่องของconfusion ไม่ได้ไปมุ่งเน้นเรื่องของการว่าทีเรื่องคอสของไฮเปอร์แคลให้มันรีเวิร์สขึ้นมาก็คืออาจจะคุยกับภรรยาเป็นเรื่องของการจัดการ confusion โดยให้เรื่องของฮาโลพอลิดอล 0.5 มิลลิกรัมก่อนนอนอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องอาการของadvanced cancer ของแกที่ไปที่หลายๆอวัยวะเนาะไม่แน่ใจว่ามีอาการเรื่องของอาการปวดอาการเหนื่อยอย่างไรคุยเรื่องของการให้โอปิออยด์เป็นเรื่องของพวกมอร์ฟีนพวกนี้แล้วก็จัดการเรื่องของอาการเหนื่อยถ้าเป็นmanage เรื่องของอาการเหนื่อยอย่างที่อาจารย์เอ็ดนินสอนเมื่อวานก็เป็นในเรื่องของเป็นพวก non medical ก่อนเป็นเรื่องของการจัดการท่าทางการใช้ electric fan พวกนี้ค่ะ Excellent. How many of you will treat the hypercalcemia? Put your hands up. มีใครจะรักษาภาวะไฮเปอร์แคลซีเมียของคนไข้ไหมหาสาเหตุแล้วดึงแคลเซียมลงมีอาจารย์คะ PPS ประมาณเท่าไหร่คะ She asked for the functional status of the patient. Oh, because he's had his hypercalcemia treated, he's now walking, he's able to converse,
He is spending most of the time able to walk around and get home. เขายังพอเดินเหินได้ ถ้าอันนี้หนูเป็นพยาบาลนะคะอาจารย์ She's ถ้า a เกิด nurse. This is the nurse opinion. ถ้าเกิดว่าเป็นถ้า PPS ยังดีอยู่ยังพอเดินเหินได้คิดว่าควรจะทีค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ได้มีโคมอร์บิดในเรื่องของฮาร์ทนะคะหรือว่าคิดนี่ในการให้นอร์มอนซาไลน์โหลดอาจจะเป็น 3,000 per day อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะให้เป็นพามิโดเนตแทนนะคะอาจารย์ But how many times will you keep doing that? จะรักษากี่ครั้งคือรักษาไปเดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีก รักษาครั้งเดียวค่ะ เคยมีประสบการณ์เป็นพยาบาลเหมือนกันนะคะ ความคิดเห็นพยาบาลแล้วเคยมีประสบการณ์เหมือนกันที่คนไข้ที่กำลังเดินไปเดินมาได้แล้วมีปัญหาเรื่องไฮเปอร์แคลซิเมียค่ะก็คือเราก็จะให้ไฮเดรชันนะคะแล้วก็ทรีตเรื่องของไฮเปอร์แคลซิเมียไปให้พามิโดเนตถ้ายังไตดีนะคะแล้วก็เรารู้ว่าคนไข้กลุ่มนี้พร็อกโนซิสจะไม่ค่อยดีค่ะและมีโอกาสที่จะไฮเปอร์แคลกลับมาใหม่แต่เราก็ยังทรีตท่า functional status ของคนไข้ดีค่ะแต่เราต้องในระหว่างที่เราทรีตเราต้องคุยกับคนไข้และครอบครัวว่ามันมีโอกาสเกิดแบบนี้เรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งค่ะก็คือถ้าเราประเมินแล้วว่าการทรีตต่อไปเนี่ยมันน่าจะเบอร์เดนมากกว่าตรงนี้เราต้องให้ข้อมูลกับครอบครัวค่ะแล้วตอนนั้นเราอาจจะหยุดทรีตก็ได้อย่างเงี้ยค่ะOkay, so let's see what we should do in terms of duty of care. So the question really we're asking is, we have a treatment, it's IV hydration and a bisphosphonate, permethrinate, zoledronic acid. The question, the ethical question is, should we continue treating with these treatment options because we have it? ปัญหาคืออันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดอย่างทั่วๆนะเราจะเป็นต้องดูทุกอย่างไหมเพราะเรามีการรักษาอันนั้นอยู่เรารู้ว่าถึงแม้เราจะให้การรักษาไปปัญหานี้มันจะกลับมาใหม่นะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าไฮเปอร์แคลซีเมียเนี่ยมันจะ resistant to treatment นะแล้วผู้ป่วยคนนี้ในตัวโรคของเขามันไม่มีอะไรจะทำอีกแล้วเราจะรักษาไหมไม่ใช่เพราะเนื่องจากมันมีวิธีการรักษาเราก็ให้การรักษากับคนไข้ So the argument is, if this man is not going to have anti-cancer treatment, the hypercalcemia is a poor prognostic marker. This man is going to die within a short period of time. When he represents, it's going to be his third time with hypercalcemia. Because it's recurring, it's resistant to permethrinate and bisphosphonates. So in fact, we must understand the disease process. We must understand that just giving him fluids because we think his ECOG status and functional status is good might not be the best thing, because at some point a crisis will occur and he will die. So it is best to forward plan and understand the disease, that in this situation he is actually entering the last few weeks of his life. And in fact, the proper care is what you said, advanced care planning, explaining that we aren't going to abandon him, we're going to be there to control his symptoms, help the family, but the reason we're not giving him more fluids or permethrinate is not because we don't care, because the treatment will fail. We will actually just be making ourselves feel better. The calcium level is not going to fall, maybe minimal, but the patient will still have significant symptoms. โอเค
ความที่ตัวโรคของคนไข้มะเร็งของเขาไม่ได้รับการรักษานะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะ treat hypercalcemia ของคนไข้ยังไงมันจะ resistant กับการ treatment นะเพราะฉะนั้นโอเคอาจจะลงนิดหน่อยเดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่เราก็ต้องมา treat อีกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราอาจจะต้องให้ข้อมูลกับผู้ป่วยและครอบครัวว่าการรักษานี่มันยากถึงรักษาไปมันจะดีอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่แล้วเราก็ต้องมารักษาอย่างนี้อยู่ต่อไปเรื่อยนะmay I, since we have a lot of time this morning I'd like to ask the participants opinion on this. This is, I think, I don't know, but I think from my opinion, I think for Thai culture, for our patient, they still choose to treat hypercalcemia. Or what do you think? ไม่ทราบประสบการณ์คุณถ้ามีคนไข้อย่างเงี้ยยังเดินได้อยู่มีแคลเซียมสูงถึงทรีตไปแล้วมันอาจจะดีขึ้นอยู่อาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวมันก็จะต้องขึ้นมาใหม่แล้วก็ต้องรักษาจนในที่สุดก็ตายเขาจะมีเวลาอยู่อีกไม่กี่อาทิตย์จะตายจากภาวะไฮเปอร์แคลซีเมียคุณว่าคนไข้เรารักษาไหม But I asked them. who are you treating? Are you treating to make yourself feel better because you are doing something? No, Corey, I asked them that in this kind of situation, I mean, the patient still can walk, and he got hypercalcemia. Even we know that we treat the hypercalcemia, the patient will better only just a short time, and it's recurrent again. And I asked them in this situation, what do you think their patient will accept the treatment? They will want treatment, and most of them said that the patient will want treatment. Yes, but you are making the patient